สดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับเรา Maximum Studio นะครับซึ่งช่องนี้เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทดลองเขียนโปรแกรมหรือการเขียนเกมที่มีความท้าทายแปลกใหม่ก็ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรบ้างก็คอยติดตามชมกันนะครับโอเคส่วนในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดซีรีส์ใหม่แล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอแรกของช่องเราเลยซีรีส์ที่เราจะทำกันนั่นก็คือการสร้าง AI เกมงูขึ้นมานั่นเองครับผมแล้วมาดูกันว่าเราจะสามารถทำให้เจ้างูเนี่ยสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นได้อย่างไรบ้างที่จะทำให้งูของเราเนี่ยฉลาดแล้วก็ภายในซีรีส์นี้นะครับจะมีการอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการทำ AI ว่าเขาจะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างมีวิธีการคิดยังไงบ้างแล้วก็จะใช้เครื่องมือตัวไหนในการทำบ้างนะครับโอเคก่อนอื่นผมต้องขอบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากนะครับถ้าเกิดในวิดีโอเนี่ยมันมีคอนเทนต์หรือเนื้อหาอะไรที่มันผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะนั่งไล่อ่านแล้วก็นำไปปรับใช้ในคลิปวิดีโอต่อๆไปหรือใครอยากจะเสริมเนื้อหาอะไรตรงไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันครับโอเคถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมเนื้อหากันได้เลยโอเคครับมาเริ่มกันเลยซึ่งขั้นตอนการทำให้ AI เนี่ยหรือคอมพิวเตอร์สามารถทำอะไรบางอย่างที่มนุษย์ต้องการได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปบอกให้คอมพิวเตอร์มันทำอะไรซึ่งขั้นตอนการทำให้คอมพิวเตอร์หรือ AI เนี่ยสามารถทำอะไรบางอย่างได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปควบคุมมันนะครับโดยที่กระบวนการสอน AI เนี่ยมันสามารถแบ่งได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันแบ่งได้เป็น2ส่วนใหญ่ๆโดยที่ส่วนแรกเลยก็คือ traditional method ส่วนที่2ก็คือการทำ machine learning ซึ่ง2วิธีนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรวิธีแรกนะครับ traditional method เป็นวิธีที่เขาทำมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยโดยจะเป็นการที่มนุษย์เนี่ยใส่เงื่อนไขหรือ condition เข้าไปให้คอมพิวเตอร์ว่ามันควรจะทำอะไรเมื่อเจอเหตุการณ์นี้คอมพิวเตอร์ต้องเลือกแบบนี้นะอันนี้เนี่ยคือมนุษย์เป็นคนสั่งให้คอมพิวเตอร์เนี่ยควรจะเลือกแบบนี้นะแต่มันต่างจากการที่เราทำ machine learning ครับหรือจะเป็นการทำให้เนี่ยคอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวของมันเองซึ่งเนื้อหาในส่วนของ machine learning เนี่ยผมจะทำไว้ใน EP ต่อๆไปโอเคแต่วันนี้เราจะมาทำตัว traditional method ก่อนแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำ AI ได้เนี่ยเราจะต้องมีตัวเกมงูก่อนซึ่งถ้าเกิดบางคนถามว่าทำไมเราไม่ใช้เกมงูของคนอื่นล่ะเพราะว่าเราจะไม่สามารถเขียนสคริปต์เนี่ยเข้ามาควบคุมการเคลื่อนไหวของงูในแบบที่เราต้องการได้ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการทำเกมของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เขียนสคริปต์ควบคุมครับโอเคมาทำตัวเกมกันดีกว่าโอเคซึ่งตอนนี้นะครับเกมงูของเราเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะควบคุมงูให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับโดยที่มันจะสามารถกินอาหารได้เพื่อที่จะได้คะแนนแล้วก็ถ้าเกิดมันเดินไปชนหางของตัวเองหรือเดินไปชนกำแพงเนี่ยก็คือจะจบตานั้นๆระหว่างที่ผมทำตัวระบบเกมเพลย์เนี่ยจะให้เราสามารถตั้งค่าได้ว่าตัวกระดานบอร์ดเนี่ยจะให้มีจำนวนกี่บล็อกความกว้างความยาวเท่าไหร่ซึ่งมันจะสามารถทำให้ปรับเปลี่ยนแผนการวัดระดับความฉลาดของงูในอนาคตได้ครับในขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำ AI ตัวแรกกันเลยโดยที่เราจะทำการใส่เงื่อนไขหรือ condition บางอย่างเพื่อที่จะให้งูเนี่ยทำตามสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วเราจะทำไงดีล่ะสิ่งแรกที่ผมนึกออกเลยเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ว่าหัวอยู่ตรงไหนแล้วผลไม้อยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าหัวจะต้องเดินไปทางทิศทางไหนที่ผลไม้อยู่สมมุติว่าตัวบอร์ดเกมเนี่ยขนาด10 คูณ 10ตัวหัวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง2 2อาหารอยู่ที่ตำแหน่ง3 3ถ้าเกิดงูยังไม่เคยกินอะไรเลยเนี่ยแสดงว่ามันจะสามารถเดินบนล่างซ้ายขวาได้เลยแต่เพื่อที่จะทำคะแนนเนี่ยเราจะต้องเดินไม่ข้างบนก็ข้างขวาเพื่อที่จะเดินไปทางผลไม้นั่นเองซึ่งเราจะเดินไปทางข้างบนหรือทางขวาก่อนก็ได้แล้วเราก็ค่อยเดินไปที่ตำแหน่ง3 3งั้นโลจิกของมันเนี่ยก็ควรจะเป็นความต้องการของงูในแนวตั้งและก็แนวนอนในส่วนของแนวนอนถ้าเกิดผลไม้อยู่ทางขวาของงูแสดงว่างูต้องการจะไปทางขวาผลไม้อยู่ทางซ้ายงูต้องการไปทางซ้ายในแนวตั้งเหมือนกันครับผลไม้อยู่ข้างบนงูต้องไปข้างบนผลไม้อยู่ข้างล่างงูต้องไปข้างล่างแต่ถ้าเกิดงูต้องการที่จะไป2ทิศทางพร้อมกันเนี่ยก็เป็นแรนดอมให้มันเลือกทางไหนก็ได้แล้วในเทิร์นต่อไปเนี่ยก็ค่อยคำนวณใหม่ว่ามันควรจะเดินไปในทิศทางไหนโอเคเรามาเริ่มกันเลย
นะครับ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือตอนที่เราใส่เงื่อนไขให้มันสามารถไปได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านล่างแต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันมีหางอยู่ในทิศทางที่มันจะไปเนี่ยมันจะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปทางนั้นได้นะครับก็ถ้าเกิดเจ้างูเนี่ยมันแรนดอมสมมติว่าในเคสนี้นะครับงูอยู่ข้างบนขวาอาหารอยู่ข้างล่างซ้ายแสดงว่างูมันจะสามารถเดินไปทางด้านซ้ายหรือด้านล่างก็ได้แต่ทีนี้เมื่องูมีหางอยู่เนี่ยมันไม่สามารถเดินย้อนกลับไปที่หางของมันได้ครับมันเลยเกิดกรณีที่มันชนเพราะมันเดินไปไม่ได้เจอหลายเคสมากโอเคส่วนกรณีที่2เนี่ยเมื่อตอนที่มันกินอาหารเสร็จไปแล้วอาหารใหม่เข้ามาเนี่ยเจ้าอาหารอยู่ในทิศทางที่ถ้าเกิดงูเดินไปมันจะกินหางของตัวเองแน่แล้วเราจะแก้ยังไง A few moments later โอเคเมื่อตอนที่อาหารแมทสปอนมาเนี่ยทิศทางที่งูจะต้องไปมันเป็นทิศทางที่หางมันยังอยู่มันเลยสามารถเดินไปชนหางของตัวมันเองได้ซึ่งก็จะทำให้งูเนี่ยตายได้นะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำให้งูเก่งขึ้นเนี่ยเราต้องแก้ไขข้อบกพร่อง2จุดนี้ให้ได้ก่อนไปแก้รอบที่2กันเลยครับโอเคเราก็จะเห็นว่าตัว AI ตัวที่2เนี่ยมันเก่งกว่าตัวแรกมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกให้ตัวบอร์ดเนี่ยขนาด 10x10 เพราะว่าการที่เราใช้บอร์ดขนาดเล็กเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงพฤติกรรมของตัวงูได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ possibility ที่งูสามารถที่จะเดินไปได้แล้วเนี่ยยังจะมีในเรื่องของอาหารที่มันสปอนเกิดมาอีกด้วยซึ่งพอเราใช้บอร์ดขนาดเล็กเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นโอเคต่อไปเนี่ยเราจะมาอธิบายโลจิกของตัว AI ตัวที่2กันก่อนเลยซึ่งเราจะแบ่งเป็นกลุ่มของทิศทางที่งูจะสามารถเดินไปได้นะครับโดยกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มของเส้นทางที่จะนำพาไปสู่อาหารหรือ Food Direction Set ส่วนอีกกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ไม่นำไปสู่อาหารหรือ Non Food Direction Set ซึ่งถ้าเกิดในกลุ่มของ Food Direction Set เนี่ยในเทิร์นต่อไปมันจะทำให้ Game Over นะครับเราก็จะมาสลับไปใช้ในกลุ่มของ Non Food Direction Set แทนซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะไม่ได้ทำการวิ่งเข้าหาอาหารอย่างเดียวแล้วแต่มันจะมีเทคนิคในการหลบเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดแต่มันจะมีเทคนิคซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ยังไม่ได้เก่งที่สุดขนาดนั้นเพราะว่าเรายังพบจุดบกพร่องอีก1จุดนั่นก็คือเวลาที่มันจะเดินไปทางไหนเนี่ยแต่ตาต่อไปเนี่ยมันยังไม่เกมโอเวอร์นะครับแต่มันเดินไปในทิศทางที่มันถูกปิดล้อมไปด้วยหางของมันนั่นเองซึ่งแน่นอนเราจะเดินไปทางไหนเนี่ยก็มีวันชนะได้อยู่ดีซึ่งก็จะเห็นได้ว่าการที่เราจะพัฒนา AI ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีขั้นตอนของการทำกลับมาวิเคราะห์ทำกลับมาวิเคราะห์กลับมาวิเคราะห์ว่าเราควรจะปรับแก้อะไรตรงไหนอย่างไรด้วยวิธีการใดโอเคซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะหยุดการพัฒนาในส่วนของ traditional AI ก่อนนะครับและถ้าเกิดใน EP ต่อๆไปเนี่ยยังมีเวลาเหลือเราจะย้อนกลับมาพัฒนาให้ traditional AI ของเราเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในส่วนของ EP หน้าเราจะมาทำ AI เกมงูด้วยกระบวนการของ Machine Learning ครับใครอยากรู้ว่า Machine Learning เนี่ยมีขั้นตอนกระบวนการในการทำอย่างไรเนี่ยก็สามารถรอติดตามได้ที่คลิปวิดีโอต่อไปได้เลยแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ยังอยู่ดูจนถึงจุดนี้แล้วก็สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกดไลค์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับส่วนใครที่คิดว่าอยากจะติดตามคอนเทนต์แนวประมาณนี้นะครับก็สามารถกดปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับช่องเราแต่ก็สำหรับใครที่คิดว่ายังไม่ใช่แนวก็ไม่เป็นไรนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ